ของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีใครจะเชื่อว่าที่นี่คือแหล่งปลูกยางพาราที่ให้ผลผลิตสูงไม่แพ้ภาคใต้แต่กว่าจะเป็นสวนยางที่เขียวชอุ่มและสร้างรายได้มหาศาลขนาดนี้เจ้าของสวนต้องผ่านการลองผิดลองถูกและออกเดินทางไกลเพื่อตามหาสายพันธุ์ยางที่ดีที่สุดก่อนจะมีสวนยางอุดมสมบูรณ์ตรงหน้าคุณรณวัฒน์วิทยารมณ์หรือพี่ใหม่เคยเป็นชาวสวนมะม่วงอาชีพที่ต้องรอทั้งปีเพื่อเก็บเกี่ยวเพียงครั้งเดียวและต้องรุ้นราคาทุกฤดูกาลรายได้เวลาขายเนี่ยมันไม่แน่นอนแต่หันมาปลูกยางเนี่ยก็ไม่มีความรู้จนกระทั่งศึกษาดูก็ดูว่ายางเนี่ยใน1 ปีเราจะมีรายได้มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ราคาขึ้นลงเนี่ย8 เดือนใน1 ปีเรามีรายได้ตลอดเกือบทุกวันแต่มะม่วงหรือพืชสวนอื่นเนี่ยใน1 ปีเก็บครั้งเดียวแล้วเลิกกันอันนั้นเป็นแรงจูงใจที่ทำให้หันมาลองปลูกยางดูคำตอบในวันนั้นคือการมองหาพืชที่ให้รายได้สม่ำเสมอด้วยความรู้ที่แทบเป็นศูนย์พี่ใหม่เริ่มต้นจากการเป็นนักเดินทางผมมีที่ดินแล้วอยู่หมู่ 3หนองลูเนี่ยอันนี้เป็นอยู่เขตเทศบาลนะผมก็ไปหาเกษตรอำเภอได้ความรู้เป็นหนังสือมาเขาบอกให้เอาไปอ่านและทำตามนี้จากนั้นผมก็ไปที่มหาลัยเกษตรในมหาลัยเกษตรเขาจัดงานวันสวนยางที่มหาลัยเกษตรเสร็จแล้วก็จะมีพวกสวนยางเนี่ยวันสวนยางผมก็ไปแล้วก็ไปเอาคนที่มีความรู้เขาบอกคุณจะเอาพันธุ์ยางดีคุณต้องไปทางใต้บางคนก็บอกว่าชุมพรดีบางคนก็บอกนครดีนครศรีธรรมราชแล้วก็ไปที่ตรังผมก็วิ่งไปเลยหา3 จังหวัดเนี่ยแต่เรื่องสายพันธุ์เนี่ยยังไม่ได้ให้ความสนใจเลยเพียงแต่ว่าจะปลูกยังไงให้มันรอดจะปลูกไงให้มันมีผลผลิตออกมาพอไปที่ตรังเนี่ยผมตรงไปที่เกษตรจังหวัดเลยหัวหน้าเกษตรที่นั่นเขาบอกคุณตามผมมาผมจะพาไปหาลุงขำบทสนทนาในวันนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งชีวิตในวันที่ยาง RRIM 600คือพันธุ์กระแสหลักลุงขำกลับแนะนำทางเลือกที่แตกต่าง KT 311สายพันธุ์ที่เน้นความทนทานและผลผลิตในระยะยาวแม้ราคากล้าพันธุ์จะสูงกว่าทั่วไปเกือบเท่าตัวแต่พี่ใหม่เลือกจะลงทุนกับพันธุกรรมเพราะเขาเชื่อว่าต้นยางคือการลงทุนครั้งเดียวแต่ต้องอยู่กับเราไปอีกหลาย10 ปีลุงขำเนี่ยให้ความรู้เรื่องยางเพราะผมบอกเขาผมยังไม่เคยปลูกเลยผมอยากได้พันธุ์ที่ดีแกจะแนะนำผมก็จดไว้ตอนหลังเนี่ยจากการที่เราเคยปลูกมะม่วงมาก่อนเนี่ยเป็นพืชสวนมาก่อนเราก็จะรู้ว่าต้นตอหรือว่าตอพันธุ์ต้นที่ควรจะเอาไปปลูกควรจะเป็นต้นแข็งแรงขนาดไหนก็ไปดูที่แปลงลุงขำก็ไปเห็นก็ทำแล้วก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลยผมขอสั่งยางกับลุงตอนแรกเอาพันธุ์อะไรมาคะจากลุงขำ1,600 RRIM 600เพราะว่าใครๆเขาก็ปลูก600ก็จะเอาอย่างเดียวเลยลุงขำก็บอกคุณปลูกเยอะนะเนี่ยคุณเตรียมที่ดินมีที่ดินเท่าไหร่ดินเป็นยังไงคุณดูหรือยังแล้วน้ำมีไหมดินเอาไปดูหรือยังว่ามันปลูกได้ไหมมันจะทนกับปลูกได้ไม่ใช่เอาต้นของผมไปแล้วมันปลูกไม่ได้แล้วไม่โตเนี่ยมาว่าผมบอกผมดูหมดแล้วเสร็จแล้วก็สายพันธุ์จาก600 ปีแรกเลยล็อตแรกเลยเนี่ยเอามา3 คันรถบรรทุกเนี่ยพอไปปีที่2พอปลูกปีที่2เนี่ยเอาอีกประมาณ 20,000 ต้นได้ปีที่2เนี่ยประมาณ 20,000 ถึง 30,000นั่นเดี๋ยวต้องดูบินก่อนเพราะมัน10 กว่าปีแล้วตอนนี้พันธุ์อะไรตอนเนี้ยลุงขำแกแนะนำคุณเชื่อผมคุณเอา311ไปของผมเองผม311เป็นไงลุงพาไปดูหน่อยลุงก็พาไปดูแปลงขับรถออกจากบ้านแกนะไปดูตรงที่แกทำตั้งแต่เตรียมดินตั้งแต่เฮ้ยเอาไปแต่ว่า311เนี่ยมันแพงกว่า1,600ตอนนั้นผมซื้อเนี่ยลุงขายให้ผมแค่16 บาท
ไอ้311เนี่ยแกขายในพื้นที่เนี่ย38 ถึง 40 กว่าบาท แต่แกบอกเดี๋ยวแกลดให้แกจะขายให้ผม30 บาท เอาไปทดลองปลูก ผมก็งั้นพอเอาล็อตหนึ่งจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่เอามาปลูกแปลงเนินเขาลูกหนึ่งอะตอนนั้นก็เป็นที่เริ่มจากเอา311ต่อมาอีกปีหนึ่งผมระหว่างปีเนี่ยผมก็ดูไอ้1,311นี่ทำไมมันโตทันไอ้1,600ผมก็ดูต้นมันแข็งแรงกว่าหรือไงผมบอกไม่ใช่มันเท่ากันนั่นแหละแต่มันโตเร็วแล้วก็ต้นมันดูแข็งแรงพอปีที่3เนี่ยผมเลือกแต่311เลยแต่311เนี่ยผมบอกลุงขำว่าลุงผมสั่งข้ามปีเลยนะผมมีพื้นที่เหลือแค่นี้คำนวณแล้วกี่ไร่จะปลูกเท่าไหร่ผมสั่งลุงไว้ก่อนเลยสวนยางแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาโอบล้อมด้วยผืนป่าและแม่น้ำซองการียเหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์ความชื้นจากสายน้ำไอ้น้ำยามเช้าคือของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยให้เปลือกยางนิ่มกรีดง่ายและให้น้ำยางดีเป็นพิเศษแต่ธรรมชาติอย่างเดียวไม่พอพี่ใหม่ให้ความสำคัญตั้งแต่วันแรกที่กล้ายางเดินทางมาถึงจากจังหวัดตรังผมสั่งยางต้นยางลุงขำเนี่ยลุงขำบอกคุณจะปลูกวันไหนปลูกเมื่อไหร่วันไหนคุณต้องรอผมนะถ้าวันไหนผมบอกให้ขึ้นมารับต้นยางผมจะบอกคุณต้องระหว่างวันนี้ถึงวันนี้นะอันนี้สั่งต้นยางลุงเนี่ยต้องสั่งข้ามปีเลยนะแล้วเสร็จแล้วเวลาเอามาเนี่ยก็ต้องเตรียมรถไปในวันที่ใบมันจะเหมาะสำหรับการขนส่งเขาเวลาขนไปเนี่ยลมหรือธรรมชาติวิ่งอะไรมันจะตีทำให้ใบมันจะเสียผมก็ไปหมู่วันเวลาที่ลุงเขาบอกเนี่ยแล้วเวลามาเนี่ยพอรู้ว่าจะมาว่าผมสั่งคนงานให้ขุดหลุมรอเลยมาแล้วเนี่ยก็ทำที่อนุบาลเวลามาปุ๊บคือต้นกล้าต้นชำถุงเนี่ยมันไม่รู้มันขยื่นหรือคือไหนเราตั้งใจจะปลูกแล้วเนี่ยผมปลูกต้นมะม่วงมาก่อนผมรู้ว่าต้องบำรุงยังไงก็รักษามันให้ดีมันเดินทางมาตั้งวันหนึ่งกับคืนหนึ่งกว่าจะถึงเนี่ยโอ้โหหลับไปหลายงีบเลยแล้วมาแล้วเนี่ยตั้งใจไปเอาถึงจังหวัดตรังแล้วก็พอมาถึงเราต้นมันจะมาไม่สมบูรณ์อยู่กับเราปลายทางเนี่ยเสียเวลาอีกหน่อยก็เลยไปทำแปลงเตรียมไว้ผมไปดูแปลงลุงขำก็สอนผมทำไงแต่ผมไม่ทำเหมือนลุงผมทำดีกว่าลุงผมทำแค่แบบไม่กว้างเอาแค่สลับฟันปลาเรียงเป็นแถวแล้วเวลาระหว่างช่องเนี่ยเวลาลดน้ำเนี่ยให้มีช่องเดินคนอย่าห้ามโดนใบเลยห้ามโดนใบเว้นช่องไว้ผมมีรูปอยู่เดี๋ยวส่งให้ดูพอรถมาถึงปุ๊บผมจะบอกคนงานให้เตรียมไว้เตรียมอุปกรณ์ขนยางนะขนลงจากรถแล้วก็มาจากรถบรรทุกนะ10 ล้อนะมา2 คันข้างหลังเนี่ยมา2 คันขนลงแล้วก็เอาไปตั้งเตรียมรดน้ำคือมาปุ๊บต้องไม่ช้าต้องเตรียมอนุบาลให้ดีเลยแล้วปุ๋ยเป๋ยไม่ต้องใส่ให้น้ำอย่าให้ขาดแค่นั้นเองหลังจากนั้นเราก็ดูต้นสังเกตต้นประมาณสักคือหลุมที่จะลงพร้อมแล้วต้นเราก็ไปดูประมาณสัก5 วันถึง7 วันเนี่ยค่อยย้ายเขาใส่ไอ้ที่เขาเรียกอะไรทางใต้เขาเรียกปุ้งกีซื้อมาคนหนึ่งแบกขึ้นเนินเขาเนี่ย12 ต้น10 ถึง 15 ต้นเราก็จ้างเป็นนับต้นเวลาเอาขึ้นเขาไปปลูกบนเนินน่ะนับต้นเลยเมื่อเดินเข้าสู่โซนยางอายุ17 ปีแม้แต่ลุงขำเองก็ต้องหยุดยืนดูด้วยความประหลาดใจพี่ใหม่เล่าว่าในขณะที่ยางบางพันธุ์ให้ผลผลิตคงที่เมื่ออายุมากขึ้นแต่ KT 311กลับเพิ่มผลผลิตแบบขั้นบันไดจากพื้นที่เท่าเดิมจำนวนต้นเท่าเดิมแต่จากการจัดการกรีด11 ครัวขยับเป็น17 ครัวนี่ไม่ใช่การขยายพื้นที่ปลูกแต่คือการเพิ่มผลผลิตจากการเลือกพันธุ์ที่ถูกต้อง
จนปัจจุบันเนี่ยไอ้1311เนี่ยน้ำยางดีกว่า1,600ถ้าต้นเท่ากันนะสู้ต้นสาย1,600เนี่ย1,230 ต้นสู้311 1,040 ต้นน้ำยาง1,040 ต้นของ311น้ำยางสูงกว่า1,600 สูงกว่าเยอะไหมคะจำได้ไหม สูงกว่าเยอะครับผมมีตารางอยู่คนงานส่งยอดยางให้ผมทุกวันเนี่ยผมจะโน้ตว่าไอ้คนนี้อยู่แปลงนี้มันจะได้สูงกว่าทุกทีแล้วก็ทำไมแปลกใจว่าทำไมพอนานปีเนี่ยไอ้1,600เนี่ยน้ำยางมันจะนิ่งแล้วมันจะได้ประมาณเนี้ยแต่ไอ้1311ที่ได้มาจากลุงขำเนี่ยมันทำไมยิ่งต้นมันยิ่งแก่น้ำยางมันยิ่งเยอะขึ้นล่าสุดตั้งแต่ปี65มาถึงปัจจุบันปีนี้ไอ้1,600น่ะน้ำยางมันนิ่งมันจะได้ประมาณเนี้ยบวกลบนิดหน่อยแต่ไอ้1311เนี่ยน้ำยางมันมากขึ้นกว่าปีที่แล้วขึ้นเป็นสเต็ปเลยเดิมเนี่ยผมกรีดยางมาเนี่ยต้นยางจำนวนเท่ากันเนี่ยนะกรีดยางมามี11ครัวตอนเนี้ยใน11ครัวเนี่ยน้ำยางมันมากขึ้นต้องแบ่งกรีดในจำนวนต้นเท่าเดิมต้องมีครัวถึง17ครัวเพิ่มเพราะน้ำยางมันมากขึ้นอันนี้แปลกนะทำไมยิ่งต้นมันยิ่งแก่อายุมากขึ้นทำไมน้ำยางมันยังดีอยู่เลยอะเทียบกับ600แล้วมันปริมาณมันนิ่งเนี่ยผมจะขยายแปลงปลูกอีกผมก็จะเอาพันธุ์ที่ของลุงขำเนี่ยแกใช้คำว่า KT ไงล่ะ KT 311น่ะผมถามแกว่า K ย่อมาจากอะไรเขาบอกว่า K ก็ขำไงขำตรังแกว่าอย่างนี้นะ KT ย่อมาจากขำตรังแล้วก็1311ดีนะเป็นพันธุ์ดีผมอยากให้ใครที่อยากรู้จริงๆว่าทำไมผมใช้มาดูที่ผมก็ได้ต้นยังอยู่สมบูรณ์ไม่เหมือนแปลงอื่นเนี่ยผมเห็นที่บางแปลงเนี่ยเขาบอกว่าต้น25 ปีก็ล้มแล้วอะไรแล้วของลุงเนี่ยผมว่ายังได้อีกไกล สิ่งที่ทำให้ลุงขำทึ่งมากที่สุดคือสวนแห่งนี้แทบไม่ใช้ปุ๋ยเคมีภาพรวมๆเนี่ยมันเป็นเนินเขานะแล้วมันเป็นเนินเขาที่ติดกับแม่น้ำซองกะเลียระดับน้ำเนี่ยมันมีขึ้นมีลงฤดูฝนเนี่ยเราอยู่เหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่อำเภอทองผาภูมิเนี่ยเราเป็นต้นน้ำอันนี้น้ำเนี่ยเช้าเนี่ยผมมานั่งดูเนี่ยมันมีไอน้ำมันมีไอความเย็นแล้วคือมันเป็นธรรมชาติดีอะไม่มีอะไรกวนเลยได้น้ำได้อากาศที่เหมาะสมลำต้นแข็งแรงแล้วก็โตสม่ำเสมอผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย311เนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำยางมันเยอะเพราะปุ๋ยไม่ใช่ต้นยางที่ผมได้มาจากลุงขำเนี่ยผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยตัดหญ้าลงแต่ว่าพื้นที่นึงเนี่ยเวลาฤดูฝนน่ะผมก็ไม่กรีดปล่อยให้หญ้าตัดหญ้าลงก่อนนะมันจะหมักไปอันนี้ผมได้ความรู้นี้มาจากโครงการหลวงนี่แหละครับไม่ได้เคยปลูกกี่ปีคะเนี่ยต้นอายุกี่ปีต้นผมปลูกครั้งล็อตหลังเนี่ยที่เอา311มาทั้งล็อตเนี่ยมา2รถบรรทุกเนี่ยปี51จนถึงปัจจุบันในปี68 17 ปีแต่น้ำยางมันมากขึ้นกับปีที่แล้ว2 ปีหลังเนี่ยทำไมน้ำยางมันสูงขึ้นดูได้จากตารางที่คนงานกรีดยางเส้นยางดีฮะเวลาผมมียางแผ่นน่ะผมไปติดต่อกองทุนสวนยางสหกรณ์กองทุนสวนยางที่ทองผาภูมิแล้วเปอร์เซ็นต์ยางก็ดีอะไรก็ดีที่นู่นน่ะเวลาผมไปขายมีแต่คนมาดูแล้วผมก็บอกว่าของได้มาจากไหนผมก็เอาบินให้ดูลุงขำถึงว่าทำไมลุงขำบอกว่าคุณเก็บใบเสร็จนี้ไว้นะมันจะเป็นหลักฐานว่าคุณได้พันธุ์มาจากไหนน้ำยางที่ได้มีค่า DRC สูงพี่ใหม่จึงเลือกแปลรูปเป็นยางแผ่นดิบแม้จะเหนื่อยกว่าแต่ได้ราคาดีกว่าไม่มีการหักค่าความชื้น
แม้ในวันที่ยางตกเหลือกิโลละ30กว่าบาทสวนยางแห่งนี้ก็ยังอยู่ได้เพราะต้นทุนต่ำและคุณภาพที่ตลาดยอมรับ เพราะว่าเรามีต้นยางเยอะ แล้วเวลาขายยางเนี่ยเราได้ราคาสูงกว่าขี้ยางหรือยางก้อนถ้วยราคามันต่างกันเยอะ คือทำยางเนี่ยที่สหกรณ์เขาบอกว่าเขาเรียกผมไปคุยนะที่สหกรณ์เลย คุณมียางเยอะเงี้ยทำไมคุณไม่ทำแผ่นไหนๆทำยางแล้วทำให้มันดีไปเลย เหนื่อยอีกหน่อยก็ทำให้มันดีไปเลย ผมก็เห็นด้วยกับเขาเพราะว่ายางก้อนถ้วยเนี่ยเวลาไปขายนะเขาก็จะดูเปอร์เซ็นต์หักความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยางมีปนเปื้อนไหมอะไรไหมนะผมทำยางก้อนถ้วยอยู่ปีงเข็ดเลยเหนื่อยเสร็จแล้วมาทำยางแผ่นเนี่ยเริ่มมีเงินเก็บบ้าง วันนี้สวนยางพาราแห่งนี้ไม่ใช่แค่แหล่งผลิตน้ำยางแต่คือระบบนิเวศที่มีชีวิตไม้พยุงตะเคียนสักไผ่ถูกปลูกแซมเพื่อสร้างความหลากหลายและความมั่นคงในระยะยาว มีเงินเหลือจากต้นยางผมก็ไปซื้อพันธุ์ไม้อื่นมาลงผมชอบปลูกป่าผมชอบอยู่กับป่าปลูกตะเคียนปลูกพยุงเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเห็นพยุงมันแถวเลยแล้วก็ปลูกไม้สักปลูกไม้แดง ปลูกไผ่ด้วยเอาไว้ใช้ ปลูกไผ่พื้นเมืองก็มีไผ่ที่เราเอามาปลูกเพิ่มก็มีแล้วผมก็ได้ใช้บ้านเรือนที่ผมอยู่ในนี้ผมใช้ไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยในแปลงผมคนงานอยู่กับผมเนี่ยจะได้จากผมก็แค่ตะปูกับค้อนสังกะสีนอกนั้นไปตัดเนี่ยเราเอง ผลลัพธ์ของความตั้งใจที่เริ่มต้นจากความรู้การเลือกพันธุ์และการจัดการที่ใส่ใจสวนยางแห่งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนคือเกิดขึ้นได้จริง อาชีพสวนยางเนี่ยทำได้ดี ผมว่าเกษตรกรทั่วไปอ่ะถ้ามีที่นะแล้วก็ปลูกได้ดูดิน1ดูดินก่อน2ดูว่ามีน้ำไหมเหมาะสมไหมที่จะปลูกแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าบริเวณนั้นน่ะมีที่รับซื้อก็แนะนำให้ปลูกเพราะว่าใน1ปีเนี่ยจะมีรายได้ประมาณ8เดือนนะแต่ราคายางมันก็มีขึ้นลงตามท้องตลาดแต่รวมแล้วแบ่งกับคนงานแล้วอยู่ได้น่าทำผมก็จะทำต่อไป